เมื่อวานนินทายชีพากันไปขี่รถลินอันนี้นั่นพระเอกตัดผมใหม่ในทรงผมใหม่ป่านไอ้บ่าวน้อยทรงผมตั้งตะโกอยู่ไปเที่ยวน้ำกันพวกเจ้าที่รถพาเที่ยวชมหมู่บ้านอันนี้เบิ่งเขาเจ้าเมื่อนี้วันลินทางเขาจะมาขายของขายดอกไม้ สต็อปไซน์มดสต็อปไซน์เมื่อกี้นี่มันมาทางหน้าเขานึกว่ามันสีเลี้ยวเขาบุสิกโนบัด อันนี้ภูอยู่บ้านข่อยเนี่ยกันนี่เขาจะกำลังขายดอกไม้นี่พาขึ้นทางด่วนอันนี้ทางด่วนแถวนี้บริเสียงก่อนสิไปแคมปิ้งกันเลยมาเวะคอสโก้มาซื้อของเล็กๆน้อยๆอยู่คอสโก้อันได้บักเกี้ยงได้บักเงาได้บักละแซงได้อะโวคาโดซื้อนั่นแล้วเดินนั่นอันบ่ได้เอาไปน้ำเมื่อทุกอันหรอกอันเอาให้ลูกสาวกลับเมื่อบ้านอันพอเพิ่นลืมมันโทรศัพท์กับลูกสาวก็เลยเอามาส่งให้ขึ้นทางด่วนอีกแล้วไปวันนี้พวกเจ้าพากันไปอันแคมปิ้งบ่ได้นอนดอก แคมปิ้งอันนั้นน่ะเดย์ไทม์แคมปิ้งมื้อเดียวมื้อแลงก็กลับมาละไขรถมันบ่ติดอันเบิ่งภูก็สโนว์ก็ตกอยู่พุ่นสิอันทางอันนั้นทางลมมันก็บ่ตกมันหนาวซื่อๆอยู่เทิงภูหันสโนว์ตกนั่นก็ทางด่วนอยู่ซ้ายมือหั่นแหละเป็นทางด่วนได้เสียเงินก็เข้าไปในหั่นล่ะได้เสียเงินแต่มันอยู่บนพวกข่อยอยู่นี่มันบ่ได้เสียเงินอันนี้ก็ทางด่วนคือกันขี่ไปชมวิวไปน้ำกันเนาะไปยังบ่ฮอดใส่รถติดแล้วพวกเจ้าสิไปกินข้าวปิกนิกอยู่ทะเลข้าวปิกนิกอยู่ทะเลรถติดหลายวันนี้วันอาทิตย์เอาเราค่อยไปเจอกันอยู่พุ่น73 South.
มู่บ้านเขาจะปลุกอยู่เทิงภูได้ชมวิวทะเลงามๆเบื้องนี้ก็ทะเลจะปลุกอยู่เทิงภูเขาจะก็เลี้ยวเห็นวิวทะเลเบิ่งแล้วมันก็สดชื่นติดไฟแดงอยู่มาฮอดบนวิวทิวทัศน์แล้วบัดนี้สิมากินข้าวแล้วบัดนี้เอาเจ้าผู้นอนก็นอนเมื่อเกี่ยววันนั้นค่อยก็มีขนมเค้กมีข้าวเหนียวมีใส่กรอกมีแจวมีส้มพักมีหมกเอี้ยงมีสลัดน้ำก็จะไปซื้ออยู่ Trader Joe วันนี้มาเบิ่งวิวน้ำกันเด้อพ่อเจ้าแอบวิวค่อยวิวทะเลอันนี้ก็บนแถวพวกตลาดคนเขาเจ้าก็มาจอดรถกินอากาศสลัดเคลแซ่บกินแล้วมึงวิวพ่ออยากกินผักพูนทะเลตอนนี้ประมาณ2 โมงไปมีข้าวเริ่มนอนชมทิวทัศน์แล้วก็สิออกไปย่างลิ้นเอากินข้าวกันเด้อพวกเจ้าข้าวเหนียวจะมีแก้วค่ะแล้วก็มีใส่อัวเห็ดเองแถวนี้สั้นเทิงหันเป็นบ้านคนแต่ข้างหลังห้านอาหารนี่เป็นบ้านคนเพราะว่ามันเป็นภูขึ้นไปแล้วอันนี้เราเป็นพวกห้านอาหารหรือว่าตลาดTrader Joe ไปดูเจ๋นี่แล้วก็จะมีห้านอาหารมีช้อปปิ้งมีแบงก์อันนี้ก็ถนนติดทะเลแล้วถนนติดทะเล
สมวิวอยู่สิบ่เจ้านอนสมวิวนอนอยู่ในรถเขาเองใครมีรถตู้บ้านเขาจะอยู่เทิงภูแล้วเขาจะเฮ็ดอันกันเจือนวะกันเจือนงามงามอันนี้ก็เป็นอันตลาดนั่นตลาดทางเทิงก็เป็นบ้านคนแต่เขาเจ้าลงมาหนีบ่ได้ต้องโค้งต้องเกี่ยวลงต้องไปตามทางอันนี้ตลาดยางเบาะตลาดนี่ต้นนี้ต้นไม้ประดับบ้าน Like I feel less uncomfortable telling someone to put a mask on. It's like I hate to say that. Thank you for reminding me. Yes, listen, I'd rather do that than อันนี้มันต้นชูลิปส์ Bye, Camilla. Have a great day. นี่กุหลาบน้อยกุหลาบน้อยอันนี้กุหลาบหินกุหลาบหินให้น้องคุณจะทำโอเคอันนี้มันฮีบอันนี้คือโจรต้องตุห้านอาหารเลือกกินอยู่ข้างนอกแล้วก็มีฮีบเปิดให้ต้นไม้ในแบบนี้ช้อปปิ้งมันดูช้อปปิ้งได้ยินเสียงกบเสียงเขียดห้องบ่เจ้าอันนี้ก็สิมีตัวหนึ่งที่ว่ามันคุ้มก็สิมีตัวหนึ่งที่ว่านั่งเบิ่งตะเวนตกดินเงียบไปแล้วก็เป็นกำลังสิตกดิน
มาแคมปิ้งเบิ่งตะเวนตกดินเอามื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ ถ้าเป็นตก โชคดี ถ้าจะเป็นตก โชคดี โชคดี มื้อหน้าโชคดีมื้อนี้ โชคดีฟ้าใหม่ซะนี่ฟ้า ถ้าเป็นตก เอาอีกจักนาที2 นาทีมันก็สิลับขอบฟ้าแล้วใกล้แล้วใกล้สิรับแล้วอันนี้มันสิไปแจ้งอยู่ประเทศลาวพุ่นนี่แบบนี้ตกอยู่ประเทศอเมริกาไปแจ้งอยู่ประเทศลาวตกแล้วหมดแล้ว ตกที่ทะเลคุณ เอาบาย นั่นเป็นเกาะ เอาบายไหมบา นั่นเป็ ย นเกาะ